ประวัติศาสตร์กัมพูชาสวัสดีครับกลับมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านเรานี้เองแต่ภาพจำนี้มันค่อนข้างจะขัดแย้งกันมากเลยนะครับใช่ค่ะด้านหนึ่งก็คือภาพนครวัดนครธมที่แบบยิ่งใหญ่อลังการเป็นมรดกโลกที่ใครๆก็อยากไปเห็นนะคะครับแต่อีกภาพหนึ่งที่ซ้อนทับเข้ามามันคือเงาของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่มากในศตวรรษที่20ก็คือยุคเขมรแดงนั่นเองอืมนั่นสิค่ะมันเป็นคำถามที่น่าคิดมากว่าจากอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองสุดๆสร้างสิ่งก่อสร้างระดับโลกได้เนี่ยทำไมถึงกลายเป็นพื้นที่ของความโหดร้ายกลายเป็นทุ่งสังหารไปได้ครับวันนี้เราก็เลยจะมาลองสำรวจประวัติศาสตร์ช่วงนี้กันดูตั้งแต่ยุคอาณาจักรโบราณเลยฟูนันเจนละจักรวรรดิขอมยุคทองการเสื่อมอำนาจจนถึงการเป็นอาณานิคมเอกราชแล้วก็จุดสำคัญคือการก่อกำเนิดและยุคสมัยของเขมรแรงค่ะข้อมูลที่เรามีก็ค่อนข้างจะครอบคลุมนะคะตั้งแต่การสร้างอาณาจักรการสร้างนครวัดนครธมความรุ่งเรืองแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้เสื่อมลงการเข้ามาของฝรั่งเศสแล้วก็เหตุการณ์ที่นำไปสู่ยุคเขมรแดงรายละเอียดช่วงนั้นก็มีค่อนข้างเยอะค่ะนะครับแล้วก็ปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขมรแดงถึงเกิดขึ้นมาได้แล้วผลกระทบมันร้ายแรงขนาดนั้นได้ยังไงงั้นเราเริ่มย้อนไปตั้งแต่แรกๆเลยนะคะอาณาจักรยุคแรกๆในแถบนั้นก็คือฟูนันนะคะประมาณศตวรรษที่1 ถึง 6ฟูนันนี่คือเป็นยังไงครับลักษณะเด่นเป็นเหมือนเมืองท่าการค้าที่สำคัญค่ะรุ่งเรืองมากแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากอินเดียเยอะโดยเฉพาะศาสนาฮินดูวัฒนธรรมอะไรพวกนี้ค่ะๆอ๋อครับแล้วหลังจากฟูนันเขาเป็น ก็เป็นเจนละค่ะช่วงศตวรรษที่6 ถึง 8อันเนี้ยจะเริ่มรวบรวมอำนาจในแถบลุ่มน้ำโขงตอนล่างเป็นเหมือนรากฐานก่อนที่จะเข้าสู่ยุคพระนครหรือยุคจักรวรรดิขอมที่เราคุ้นเคยกันค่ะ ครับแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กลายเป็นจักรวรรดิขอมที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันเริ่มตรงไหนครับจุดเปลี่ยนจริงๆเลยคือปีพศ1345หรือคศ802ค่ะพระเจ้าชัยวรมันที่2ท่านรวบรวมแว่นแคว้นต่างๆที่เคยกระจายกันอยู่เนี่ยให้เป็นปึกแผ่นได้สำเร็จทำสิ่งที่ไม่มีใครทำได้มาก่อนใช่ค่ะแล้วก็ทำพิธีประกาศอิสรภาพจากชวาพร้อมกับสถาปนาแนวคิดเทวราชาขึ้นมาที่เขาพนมกุเลนเทวราชาก็คือกษัตริย์ที่เป็นเหมือนเทพเจ้าอย่างนั้นหรือเปล่าครับประมาณนั้นเลยค่ะเป็นแนวคิดฮินดูที่ว่ากษัตริย์คือศูนย์รวมอำนาจเป็นตัวแทนเทพเจ้าบนโลกมนุษย์ซึ่งแนวคิดนี้สำคัญมากนะคะเพราะมันสร้างความชอบธรรมแล้วก็เป็นพลังให้กษัตริย์ขององค์ต่อๆมาสร้างปราสาทราชวังใหญ่โตเพื่อเป็นศูนย์กลางจักรวาลตามความเชื่อนั่นเองค่ะอ๋อครับเข้าใจแล้วครับแล้วความยิ่งใหญ่ที่เห็นชัดๆเลยก็คือนครวัดอันนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่คนรู้จักมากที่สุดแน่นอนค่ะนครวัดนี่สร้างในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่2นะคะช่วงพศ1656ถึง1693เป็นศาสนสถานฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยใหญ่ที่สุดในโลกเลยเหรอครับใช่ค่ะแสดงถึงความมั่งคั่งความศรัทธาแล้วก็ความสามารถทางวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยมมากๆของขอมในยุคนั้นแต่ความรุ่งเรืองยังไม่หมดแค่นี้นะคะยุคที่พีคจริงๆคือสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ค่ะประมาณพศ1724ถึง1762ครับยุคพระเจ้าชัยวรมันที่ 7นี้มีอะไรเด่นๆอีกบ้างครับนอกจากนครธมปราสาทบายันที่มีหน้ายิ้มเยอะๆนะครับโอ้โหยุคนี้ข้อมูลน่าสนใจมากค่ะอย่างแรกเลยคือพระองค์ขับไล่พวกจามที่เคยบุกมายึดเมืองได้สำเร็จแล้วก็เปลี่ยนศาสนาหลักของอาณาจักรมาเป็นพุทธมหายาน อ๋อเปลี่ยนจากฮินดูเป็นพุทธมหายานใช่ค่ะซึ่งก็ส่งผลต่อศิลปะการปกครองแล้วก็สร้างนครธมเป็นเมืองหลวงใหม่ที่ใหญ่โตมากมีปราสาทบายันเป็นศูนย์กลางแล้วก็มีปราสาทดังๆอีกเยอะเลยอย่างตาพรหมบันไทยชมาแต่ที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงแต่สำคัญมากคือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานค่ะโครงสร้างพื้นฐานหมายถึงพวกถนนอะไรแบบนี้เหรอครับใช่ค่ะถนนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบชลประทานอันนี้ถือว่าสุดยอดมากมีการสร้างบารายคืออ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ยักษ์เลยนะคะแล้วก็มีคลองส่งน้ำเชื่อมโยงกันไปหมดมันช่วยเรื่องเกษตรกรรมได้เยอะเลยสิครับมากเลยค่ะข้อมูลบอกว่าทำให้ปลูกข้าวได้ปีละ3-4 ครั้งซึ่งมันเลี้ยงคนได้เป็นล้านๆคนเลยนะคะคนพวกนี้ก็คือแรงงานที่ไปสร้างปราสาทเป็นทหารทำให้จักรวรรดิเข้มแข็งมากแล้วก็มีสร้างถนนหลวงเชื่อมเมืองต่างๆแล้วก็มีอโรคยสารอาโรคยสาร
คือโรงพยาบาล ใช่ค่ะโรงพยาบาลสร้างไว้ตั้ง102 แห่งทั่วอาณาจักรเลยนะคะสะท้อนว่ายุคนั้นเขาใส่ใจสวัสดิภาพประชาชนมากๆเลยค่ะ ขอมเขมรกัมพูชาเนี่ยมันต่างกันยังไงครับในบริบทนี้ ตามข้อมูลนะคะขอมเนี่ยมักจะหมายถึงกลุ่มคนที่สร้างอารยธรรมยุคพระนคร หรือชนชั้นปกครองสมัยนั้น ส่วนเขมรคือชื่อกลุ่มชาติพันธุ์หลักที่อยู่ตรงนั้นมาตลอดจนถึงปัจจุบัน แล้วกัมพูชาก็คือชื่อประเทศ ชื่อรัฐชาติสมัยใหม่ค่ะ เป็นการแยกเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ครับ แต่ทุกอย่างมีขึ้นมีลงนะครับจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้สุดท้ายก็เสื่อมลง อะไรคือสาเหตุหลักๆครับ ดูเหมือนจะมีหลายเรื่องเข้ามาพร้อมกัน ใช่ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องเดียวเลย ปัจจัยภายในนี่ก็เยอะ อย่างแรกคือค่าใช้จ่ายมหาศาล ทั้งสร้างปราสาท ทั้งทำสงคราม มันต่อเนื่องยาวนานมาก ใช้เงินเยอะทรัพยากรเยอะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนศาสนาอีกครั้ง มาเป็นพุทธเถรวาท อันนี้เข้าถึงคนง่ายกว่า แต่สถานะเทวราชาของกษัตริย์ก็ลดลง อำนาจก็เปลี่ยนไป แล้วที่สำคัญมากคือ ระบบชลประทานที่เป็นหัวใจหลักเริ่มพังค่ะ พังเพราะอะไรครับ อาจจะเพราะตะกอนทับถม ขาดการดูแลรักษา หรืออาจจะมีเรื่องภัยแล้ง การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเข้ามาเกี่ยวด้วย พอมันพัง การเกษตรก็แย่ลง เลี้ยงคนไม่ได้เหมือนเดิม มันคือปัญหาข้างใน แล้วข้างนอกล่ะครับ มีใครเข้ามาลุกรานซ้ำเติมไหม มีค่ะ อันนี้ก็ปัจจัยใหญ่เลย คือการขยายอำนาจของเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะอยุธยา ทางตะวันตกนี่บุกเข้ามาหลายครั้งเลย จนสุดท้ายก็ยึดนครธมได้ในปีพ.ศ. 1974 ปี 1974 ค่ะ แล้วก็ยังมีจามปาทางตะวันออกด้วย บวกกับอาจจะมีโรคระบาดใหญ่อย่างกาฬโรคเข้ามาอีก คนก็ล้มตายเยอะ จักรวรรดิที่อ่อนแออยู่แล้วก็เลยยิ่งสุดหนักเลยค่ะ ผลก็คือต้องทิ้งเมืองพระนครหรือนครธมไปในปี 1975 แล้วก็เข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคมืด อำนาจลดลงมาก แล้วก็มาเจอฝรั่งเศสเข้ามาปกครองอีกเกือบ100 ปี ตั้งแต่พศ 2406 ถึง 2496 เสียดินแดน เสียอำนาจไปเยอะเลยนะครับช่วงนั้น ค่ะ พอได้เอกราชคืนมาปี 2496 เนี่ย ผู้นำตอนนั้นก็คือสมเด็จพระนโรดมศรีหนุ ท่านก็พยายามวางตัวเป็นกลางนะ ในยุคสงครามเย็น แต่มันทำยากใช่ไหมครับ โดยเฉพาะมีสงครามเวียดนามอยู่ข้าง ใช่ค่ะ ทำได้ยากมาก แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญคือ การที่รัฐบาลศรีนุยอมให้เวียดนามเหนือใช้พื้นที่ทางตะวันออกของกัมพูชาเป็นฐานทัพ เป็นเส้นทางลำเลียง หรือที่เรียกว่าเส้นทางโฮจิมินห์ ๆ การตัดสินใจนี้ส่งผลกระทบเยอะเลยสิครับ มากค่ะ แม้ตอนนั้นอาจจะมีเหตุผลทางยุทธศาสตร์ แต่ผลคือมันดึงกัมพูชาเข้าไปในความขัดแย้งเต็มๆ แล้วก็กลายเป็นเหมือนเชื้อไฟให้ความขัดแย้งในประเทศมันแรงขึ้นไปอีก แล้วความขัดแย้งภายในนี่แหละ ที่ค่อยๆ เปิดทางให้กลุ่มเขมรแดงขึ้นมามีบทบาท แล้วก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นั้น เรื่องมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เลยนะครับช่วงนี้ ใช่ค่ะ ช่วงปี 2510 ถึง 2518 นี่เป็นสงครามกลางเมืองในกัมพูชาเลย แต่มันก็ซ้อนอยู่กับสงครามเวียดนาม สงครามเย็น แล้วก็มีเหตุการณ์ใหญ่คือรัฐประหารปี 2513 ปี 1970 ใช่ไหมครับ ที่นายพลหลอนนอยึดอำนาจ ใช่ค่ะในพลลอนนอตอนนั้นได้อเมริกาหนุนหลัง ก็ยึดอำนาจจากสมเด็จศรีนุตอนที่ท่านไปต่างประเทศพอดี แล้วก็ตั้งสาธารณรัฐเขมรขึ้นมา และสมเด็จศรีนุทำยังไงต่อครับ ตอนนั้นท่านก็หมดอำนาจไปแล้ว ท่านก็ลี้ภัยไปจีนค่ะ แล้วที่จีนนี่เอง ท่านตัดสินใจทำเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ คือไปจับมือกับศัตรูเก่า ก็คือกลุ่มคอมมิวนิสต์เขมรแรงที่นำโดยพลพอตหรือสล็อตซา ไปจับมือกับเขมรแรง ใช่ค่ะ โดยมีจีนกับเวียดนามเหนือหนุนหลังอีกที อันนี้สำคัญมาก เพราะบารมีของสมเด็จศรีหนุ ในหมู่คนกัมพูชา โดยเฉพาะคนชนบทยังเยอะมาก พอท่านออกมาเรียกร้องให้คนสู้กับลอนนอน โดยร่วมกับเขมรแรงเนี่ย มันทำให้เขมรแรงที่ตอนแรกกลุ่มเล็กๆ ได้รับการสนับสนุนแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ แล้วตัวเขมรแดงเองนี่เขามีแนวคิดยังไงครับ ต้องการอะไรกันแน่ เขมรแรงหรือพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาเนี่ยพื้นฐานก็มาจากมาร์กซิสต์เลนินิสต์แต่ได้อิทธิพลจากเหมาเจ๋อตงเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องการปฏิวัติวัฒนธรรม การเน้นชาวนาเป็นหลัก เป้าหมายเขาคืออะไรครับ เป้าหมายคือสุดโต่งมากค่ะ คือต้องการสร้างสังคมกัมพูชาใหม่หมดเลย เ
เป็นสังคมเกษตรกรรมล้วนๆไม่มีชนชั้นไม่มีอิทธิพลต่างชาติโดยเฉพาะตะวันตกกับทุนนิยมที่เขามองว่าเป็นความชั่วร้ายต้องกำจัดทิ้งให้หมดได้รับการสนับสนุนอาวุธการฝึกจากทั้งเวียดนามเหนือแล้วก็จีนค่ะนอกจากจีนเวียดนามเหนือแล้วก็บารมีของสีหนุ มีอะไรอีกไหมครับที่ทำให้เขมรแดงโตเร็วมากในช่วงนั้น ข้อมูลเหมือนจะพูดถึงเรื่องการทิ้งระเบิดของอเมริกาด้วย อันนี้ประเด็นใหญ่เลยค่ะคือช่วงปี 2512 ถึง 2516 อเมริกาทิ้งระเบิดหนักมากในชนบทกัมพูชา โดยเฉพาะทางตะวันออกที่เรียกว่า Operation Menu กับ Freedom Deal เป้าหมายคือจะโจมตีเวียดนามเหนือที่ใช้เส้นทางนั้น ใช่ค่ะ แต่ผลคือชาวบ้านกัมพูชาตายเยอะมาก ตัวเลขประมาณการนี้ตั้งแต่150,000 ถึง 500,000 คนเลยนะคะ หมู่บ้านไร่นาพังหมดเลย โห คนที่ไม่รู้หนุ่ยเหน่ ค่ะ มันสร้างความโกรธแค้นเกลียดชังอเมริกา แล้วก็รัฐบาลลอนนอนที่ไปเข้ากับอเมริกามาก ในหมู่ชาวนาเขมรแดงก็ฉวยโอกาสนี้เลย โฆษณาชวนเชื่อ ปลุกกระดม ดึงชาวนามาเป็นพวก มาเป็นกองกำลัง จากไม่กี่พันคนกลายเป็น 70,000 คนในปี 2518 โอ้โห หลายปัจจัยจริง ๆ ครับ ทั้งข้างใน ข้างนอก อุดมการณ์ ความผิดพลาด มันรวมกันจนถึงวันที่ 17 เมษายน 2518 เขมรแดงยึดพนมเปญได้สำเร็จ จบยุคลอนนอ เริ่มยุคกัมพูชาประชาธิปไตย แล้วก็มาพร้อมกับแนวคิดน่ากลัวที่เรียกว่าศักราชที่ศูนย์หรือ Year Zero นี่มันคืออะไรครับ ศักราชที่ศูนย์นี่สะท้อนความสุดโต่งของเขมรแดงชัดที่สุดเลยค่ะ คือเขาต้องการลบทุกอย่างที่เป็นอดีตทิ้งไปให้หมดเลย โครงสร้างสังคม วัฒนธรรม ศาสนา การศึกษา เศรษฐกิจ แม้กระทั่งครอบครัว เพื่อจะสร้างสังคมใหม่ตามอุดมคติของเขา คือสังคมเกษตรกรรมที่ทุกคนเท่ากันตามทฤษฎีนะ พึ่งพาตัวเองได้ ลบหมดเลย ใช่ค่ะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับสังคมเก่า โดยเฉพาะเมือง ความรู้ตะวันตก ทุนนิยม ศาสนา นี่คือสิ่งชั่วร้ายต้องกำจัดทิ้ง แล้ววิธีกำจัดนี้เขาทำยังไงบ้างครับ นโยบายมันโหดร้ายแค่ไหน โหดร้ายมากค่ะ ข้อมูลเล่าว่าพอเข้าพนมเปญได้ปุ๊บ สั่งอพยพคนออกจากเมืองหลวง เมืองใหญ่อื่นๆ ทันทีเลย ให้เวลาแค่ 2-3 วัน คนเป็นล้านๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ ทั้งคนปกติ คนป่วย คนแก่ เด็ก ถูกบังคับให้เดินเท้าไปชนบท อ้างว่าอเมริกาจะมาทิ้งระเบิด แต่จริงๆ คือต้องการทำลายฐานของศัตรูทางชนชั้น คือคนเมืองปัญญาชน แล้วก็จะได้ควบคุมง่าย บังคับใช้แรงงานได้ ใครขัดขืนหรือเดินไม่ไหว ก็ฆ่าทิ้งตรงนั้นเลย แค่อพยพก็แย่แล้ว พอไปถึงชนบทชีวิตเปลี่ยนไปอีกไหมครับ เปลี่ยนหลับหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ เงินยกเลิกตลาดปิด โรงเรียนปิด ศาสนาห้ามหมด วัดนี้โดนทุบหรือทำเป็นคุก พระโดนจับศึก บังคับทำงานหรือฆ่าทิ้ง ครอบครัวก็โดนแยก พ่อแม่ลูกอยู่คนละที่ เด็กๆนี่ถูกสอนให้รักอังกา คือองค์กรปฏิวัติมากกว่าพ่อแม่ตัวเองอีก แล้วก็ฝึกให้เป็นสายลับ คอยจับผิดคนในครอบครัว น่ากลัวมากครับ แล้วที่เขาแบ่งคนเป็นคนเก่า คนใหม่ล่ะครับ อันนี้สำคัญมากค่ะ คนเก่าคือพวกชาวนาหรือคนที่อยู่ในเขตปลดปล่อยของเขมรแดงมาก่อน พวกนี้ถือว่าพื้นฐานชนชั้นบริสุทธิ์กว่า ส่วนคนใหม่คือคนที่มาจากเมือง ปัญญาชน ข้าราชการเก่า ทหารเก่า พ่อค้า คนที่เคยสบาย พวกนี้ถูกมองว่าเป็นนายทุน เป็นศัตรูโดยธรรมชาติ ต้องถูกชำระล้างด้วยการบังคับทำงานหนักค่ะ บังคับทำงานหนักนี่หนักขนาดไหนครับ หนักแบบเกินจินตนาการเลยค่ะ โดยเฉพาะคนใหม่ โดนส่งไปทำนาในนารวม หรือสร้างเขื่อน สร้างระบบชลประทาน ซึ่งส่วนใหญ่ก็สร้างผิดหลัก ใช้ไม่ได้ผล ทำงานวันละ 12-16 ชั่วโมง หรือมากกว่านั้น แทบไม่ได้พักเลย ค่ะ อาหารก็ได้กินน้อยมาก เป็นข้าวต้มใสๆกับเกลือ ป่วยก็ไม่มียารักษา คนตายเพราะเหนื่อย เพราะอดอยาก เพราะป่วยเยอะมากค่ะ นอกจากทำงานหนักจนตายแล้วยังมีการกำจัดคนโดยตรงด้วยใช่ไหมครับ ใครคือเป้าหมาย เป้าหมายกว้างมากค่ะ ใครก็ตามที่ถูกมองว่าเป็นภัย หรือเป็นตัวแทนสังคมเก่า โดนหมด ข้าราชการ ทหารตำรวจเก่า ปัญญาชน ครู หมอ วิศวกร นักศึกษา หรือแค่ใส่แว่นก็โดนหาว่าเป็นปัญญาชน หรือพูดภาษาต่างประเทศได้ก็โดน แค่ใส่แว่น ใช่ค่ะ แล้วก็พวกกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่ใช่เขมร อย่างคนเวียดนาม คนจาม คนไทย คนลาว คนจีน ก็โดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เหมือนกัน พระสงฆ์หรือคนที่มีศาสนาก็ไม่รอดค่ะ และแผนการเกษตรที่เขาเน้นมาก ผลเป็นไงครับ
ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยค่ะ ตั้งเป้าซะสูงว่าจะผลิตข้าวให้ได้3 ตันต่อเฮกตาร์แต่ทำจริงไม่ได้เลย เพราะนโยบายผิดพลาด คนทำก็ไม่ใช่ชาวนาจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญก็โดนฆ่าไปหมด ระบบชลประทานก็ใช้ไม่ได้ ผลผลิตข้าวตกต่ำมาก จากล้านกว่าตันเหลือแค่ 400,000 ตัน เกิดอดอยากครั้งใหญ่ทั่วประเทศเลยค่ะ คนต้องกินรากไม้ใบไม้เปลือกไม้แมลงประทังชีวิต สัญลักษณ์ความโหดร้ายที่คนจำได้ดีคือ คุกตวนสเลงกับทุ่งสังหาร ใช่ค่ะ ตวนสเลงหรือ S21 ที่พนมเปญเดิมเป็นโรงเรียนนะคะ แต่เขมรแรงเปลี่ยนเป็นคุกเป็นศูนย์ทรมาน สอบสวนก่อนส่งไปฆ่า มีการถ่ายรูปทำประวัติไว้หมด คาดว่ามีคนถูกขังที่นี่ราวๆ 20,000 คน รอดออกมาจริงๆ แค่ 7 คนเองค่ะ 20,000 รอด 7 ค่ะ ส่วนทุ่งสังหารนี่มีหลายแห่งทั่วประเทศ เป็นที่เอาคนจากตวนสเลงหรือคนอื่นๆ ไปฆ่าทิ้งเป็นหมู่คณะ วิธีฆ่าก็โหดร้ายมาก ใช้จอบไม้ทุบหัว ประหยัดกระสุน แม้แต่เด็กทารกก็โดนจับฟาดกับต้นไม้ ไม่ให้โตมาแก้แค้น ฟังแล้วหดหูมากครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาแค่ไม่ถึง 4 ปี แต่คนตายไปมหาศาล ตัวเลขเท่าไหร่ครับที่เขาประมาณกัน ตัวเลขนี้น่าตกใจมากค่ะ ประมาณ 1.7 ถึง 2 ล้านคน ในเวลาแค่ 3 ปี 8 เดือน 20 วัน 2 ล้านคนจากประชากรเท่าไหร่ครับตอนนั้น ตอนนั้นประชากรมีประมาณ 7.8 ล้านคนค่ะ เท่ากับว่าหายไปเกือบ1 ใน 4 หรือ 25% เลยนะคะ ตายจากการประหาร อดอยาก โรคระบาด ทำงานหนัก ถือเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่รุนแรงมากครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่คนตายนะคะ แต่โครงสร้างสังคม ปัญญาชน คนมีความรู้หายไปเกือบหมดเลย มันกระทบการพัฒนาประเทศยาวนานมาก แล้วระบอบที่ดูโหดเหี้ยมควบคุมทุกอย่างได้ขนาดนี้ มันล่มสลายไปได้ยังไงครับ ก็มีหลายเรื่องพร้อมกันอีกค่ะ อย่างแรกคือความขัดแย้งภายในพรรคเอง เริ่มหวาดระแวงกันกวาดล้างกันเองหนักขึ้นเรื่อยๆ ระบอบก็เริ่มไม่มั่นคงจากข้างใน ทะเลาะกันเอง ใช่ค่ะ แล้วก็นโยบายต่างประเทศที่แข็งกร้าว โดยเฉพาะกับเวียดนาม ส่งทหารข้ามไปตีหมู่บ้านชายแดนเวียดนามบ่อยๆ จนเวียดนามทนไม่ไหว นั่นเลยเป็นเหตุให้เวียดนามบุก ใช่ค่ะ เวียดนามมองว่าเขมรแดงเป็นภัยคุกคาม แล้วก็อาจจะมีเรื่องอุดมการณ์คนละสาย ความขัดแย้งเก่าๆด้วย สุดท้ายปลายปี 2521 เวียดนามก็เลยตัดสินใจบุกเต็มรูปแบบ ยึดพนมเปญได้ขับไล่เขมรแรงออกไปสำเร็จ วันที่ 7 มกราคม 2522 แล้วเวียดนามก็ตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมา ถูกต้องค่ะ ตั้งสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาขึ้นมา โดยเอาคนเขมรเดิมที่เคยหนีไปเข้ากับเวียดนามมาเป็นผู้นำอย่างเฮงสำริน แล้วก็คนสำคัญมากๆต่อมาคือฮุนเซน ซึ่งเคยเป็นผบ.กองพันเขมรแดง แต่หนีไปเวียดนามตั้งแต่ปี 2520 แล้วก็กลับมาพร้อมกองทัพเวียดนาม แต่สงครามยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ ยังค่ะเขมรแดงที่เหลือก็หนีไปอยู่ตามชายแดนไทย สู้แบบกองโจรต่อไปอีกหลายปีเลยโดยมีบางประเทศหนุนหลังอยู่ เพราะไม่ต้องการให้เวียดนามมีอิทธิพลในภูมิภาคนี้ ครับ พอเราไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดจากข้อมูลมานี่เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะครับ เส้นทางจากความรุ่งเรืองสุดๆของนครวัดสู่ความเสื่อม การตกเป็นอาณานิคม ความขัดแย้งภายใน การแทรกแซงจากข้างนอก จนมาถึงอุดมการณ์สุดโต่งที่นำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ มันเป็นบทเรียนที่หนักจริง ผลกระทบมันรุนแรงแล้วก็ยาวนานมากค่ะ คนตายไปเกือบ 2 ล้านในเวลาสั้นๆ นี่คือโศกนาฏกรรมที่ประเมินค่าไม่ได้เลย บาดแผลในใจคนที่รอดมา สังคมโดยรวมมันยังอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ แล้วการที่คนมีความรู้ปัญญาชนหายไปเกือบหมด มันทำให้การฟื้นฟูประเทศหลังจากนั้นยากมากๆเลยค่ะ ๆ ครับ การคุยกันวันนี้ก็พาเราไปดูแง่มุมต่างๆ ตามข้อมูลที่มีนะครับ ทั้งความยิ่งใหญ่ความเจ็บปวด ก่อนจะจบผมอยากทิ้งท้ายคำถามไว้ให้คิดกันต่อนะครับ อาจจะไม่มีคำตอบง่ายๆในข้อมูลที่เรามี แต่ก็น่าสนใจ คือสังคมที่เจอเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ โครงสร้างสังคมปัญญาชนถูกทำลายไปขนาดนี้ เขาจะเยียวยาตัวเอง แล้วสร้างอนาคตขึ้นมาใหม่ได้ยังไง เป็นคำถามที่ใหญ่มากค่ะ ครับ แล้วบทเรียนที่เราได้จากเรื่องนี้เกี่ยวกับอันตรายของอุดมการณ์สุดโต่งที่มันปฏิเสธความเป็นคน หรือว่าผลกระทบของการแทรกแซงจากภายในความขัดแย้งภายในมันคืออะไรบ้าง ก็น่าจะเป็นประเด็นให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะคะ เอาเลยอย่าถอยเคลียร์